เคยไหมครับแบบว่าอยู่ดีๆก็มี SMS แปลกๆเด้งเข้ามาในมือถือใครส่งมาก็ไม่รู้ข้อความมันก็สั้นๆดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่เชื่อไหมครับว่าข้างในเนี่ยมันอาจจะมีกับดักซ่อนอยู่เยอะกว่าที่เราคิดมากๆวันนี้แหละครับเราจะมาชำแหละ SMS หลอกลวงแบบนี้กันให้ดูแบบหมดเปลือกเลยเอาละครับมาดูกันเลยนี่คือผู้ต้องหาของเราในวันนี้ดูผ่านๆนะครับก็เหมือนข้อความชวนเล่นเกมทั่วๆไปไม่มีอะไรพิเศษเลยแต่ถ้าเราค่อยๆแกะดูทีละคำทีละประโยคนะครับจะเห็นเลยว่าโหมันถูกคิดมาอย่างดีเลยนะเพื่อจะหลอกให้เราติดกับโดยเฉพาะมาเรามาเริ่มตามรอยมันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าโอเคครับอย่างแรกเลยนะในการสืบสวนเนี่ยเราต้องเริ่มจากจุดที่เบสิกที่สุดก่อนนั่นก็คือใครเป็นคนส่งข้อความนี้มาและพอเห็นปุ๊บมันให้ความรู้สึกแรกกับเรายัางไงชื่อผู้ส่ง XK House อืมชื่อนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างไหมครับคำตอบก็คือไม่เลยไม่ได้บอกอะไรเลยสักอย่างเป็นชื่อที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่รู้เลยว่าคือใครมาจากไหนและนี่แหละครับคือธงแดงอันแรกเลยสัญญาณเตือนภัยด่านแรกสุดเพราะมันแปลว่าเรากำลังจะคุยกับคนแปลกหน้าแบบ100%เอาล่ะหลังจากดูชื่อผู้ส่งไปแล้วคราวนี้เรามาเจาะลึกถึงหัวใจของมันกันดีกว่าก็คือตัวข้อความเชิญชวนนี่แหละครับเราจะมาถอดรหัสกันเลยว่าภาษาที่เขาใช้เนี่ยมันมีจิตวิทยาอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังบ้างมาเริ่มกันที่คำแรกเลยครับคำว่าไม่มีบิดดูเหมือนเป็นคำสั้นๆง่ายๆนะครับแต่คำนี้แหละทรงพลังมากๆความหมายที่ซ่อนอยู่ของคำนี้มันน่าสนใจมากเลยนะครับคือคำว่าไม่มีบิดเนี่ยมันถูกใช้เพื่อสร้างความเชื่อใจแต่เป็นความเชื่อใจแบบปลอมๆอะครับมันเหมือนกับเขารู้ว่าในใจเราต้องสงสัยแน่ๆเลยพูดดักคอไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ที่นี่โปร่งใสนะเชื่อได้เลยทั้งที่ความจริงแล้วอ่ะมันตรงกันข้ามเลยโอเคมาดูคำต่อไปกันครับวลีที่2อันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันเลยท้าให้ลองคำว่าท้าให้ลองเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำชวนธรรมดานะครับแต่มันคือการท้าทายเราเลยนะมันไปจี้ต่อมความอยากรู้อยากลองของเราไงครับแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะความเสี่ยงมันดูน้อยจังเลยอารมณ์ประมาณว่าลองนิดหน่อยเองไม่เห็นเป็นไรเลยซึ่งความคิดแบบนี้เนี่ยแหละครับคือกับดักชั้นดีเลยแล้วก็มาถึงหมัดน็อกหมัดเด็ดสุดท้ายของข้อความนี้ครับคำสัญญาที่ว่าถอนได้ชัวร์คือคำนี้มันสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะมันพุ่งเป้าไปทำลายกำแพงความกลัวที่ใหญ่ที่สุดในใจของเราเลยความกลัวที่ว่าแล้วถ้าเล่นได้จะเอาเงินออกมาได้จริงเหรอพอเขาให้คำว่ารับประกันมาแบบนี้ปุ๊บมันเลยกลายเป็นเหยื่อล่อที่แรงที่สุดเลยไงครับเพราะมันคือคำสัญญาในสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคิดจะทำให้อยู่แล้วตั้งแต่แรกโอเคเราแกะรหัสตัวหนังสือไปหมดแล้วนะครับคราวนี้มาถึงส่วนที่น่าจะอันตรายที่สุดใน SMS นี้กันแล้วนั่นก็คือตัวลิงก์ URL ที่เขาส่งมานี่แหละครับคำถามง่ายๆเลยครับแล้วลิงก์นี้เนี่ยมันกดเข้าไปได้ไหมปลอดภัยหรือเปล่าก่อนจะไปหาคำตอบเรามาดูสัญญาณเตือนของมันกันก่อนดีกว่าในนี้สรุปไว้ชัดเจนมากเลยครับว่าธงแดงของลิงก์น่าสงสัยเนี่ยมีอะไรบ้างข้อแรกเลยมันใช้บริการย่อลิงก์อย่างในเคสนี้คือ cut.ly เพื่อซ่อนว่าเว็บจริงๆปลายทางคือที่ไหนข้อ2มันมาจากคนที่เราไม่รู้จักข้อ3ข้อเสนอมันดีเกินจริงไปมากและข้อสุดท้ายเป็นข้อความที่เราไม่ได้ขอไม่ได้อยากได้เลยทั้งหมดนี่คือสัญญาณเตือนสีแดงตัวเบลอเลยครับว่าอยากกดพอเราเอาทุกอย่างมาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์นะครับทั้งผู้ส่งที่น่าไว้ใจตัวข้อความที่เต็มไปด้วยจิตวิทยาไปจนถึงลิงก์ที่ดูยังไงก็น่าสงสัยภาพเป้าหมายจริงๆของมิจฉาชีพมันก็เริ่มชัดขึ้นมาแล้วครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าแผนของมิจฉาชีพเนี่ยมันเป็นยังไงสเต็ปแรกเลยเป้าหมายคือทำยังไงก็ได้ให้เรากดลิงก์นั้นเข้าไปพอเราพลาดกดเข้าไปปุ๊บก็จะเข้าสู่สเต็ปที่2ทันทีคือหลอกให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวอาจจะแค่ชื่อเบอร์โทรหรือถ้าแย่หน่อยก็เป็นข้อมูลบัตรเครดิตเลยจากนั้นสเต็ป3ก็จะพยายามกล่อมให้เราโอนเงินเข้าไปเล่นหรือลงทุนอะไรก็ว่าไปและบทสรุปสเต็ปสุดท้ายครับพอเราจะถอนเงินออกไม่ว่าจะเงินทุนหรือกำไรก็จะพบว่าถอนไม่ได้แล้วจบข่าวครับแล้วเป้าหมายสุดท้ายของข้อความพวกนี้มันคืออะไรกันแน่จากภาพนี้จะเห็นเลยครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือต้องการเงินเรานั่นแหละครับตรงๆเลยรองลงมาก็คือการขโมยข้อมูลส่วนตัวหรือที่เรียกเท่ๆว่า phishing แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันก็คือแอบติดตั้งโปรแกรมร้ายๆหรือ malware ลงในเครื่องของเราแต่ไม่ว่าจะมาไม้ไหนนะครับปลายทางคือร้ายกับเราทั้งนั้นเลยโอเค
เรารู้ทันเกมของพวกมิจฉาชีพกันหมดแล้ว ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงล่ะ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูวิธีง่ายๆ แต่ได้ผลชะงัดเลยครับ ตารางนี้เปรียบเทียบให้เห็นแบบหมัดต่อหมัดเลยครับ ฝั่งมิจฉาชีพพยายามสร้างความไว้ใจ ฝั่งเราต้องตั้งคำถาม ต้องสงสัยไว้ก่อน ฝั่งเขาพยายามสร้างความกดดัน เร่งให้เราตัดสินใจ ฝั่งเราต้องช้าๆครับใจเย็นๆค่อยๆคิด และสุดท้ายฝั่งเขาพยายามทุกทางให้เรากดลิงก์วิธีแก้ของฝั่งเราง่ายที่สุดเลยครับ ไม่ต้องสนใจ แล้วก็ลบมันทิ้งไปซะ จำไว้เลยครับคาถา3คำง่ายๆสำหรับป้องกันตัว นั่นก็คือ รู้ทัน ไม่สน ลบทิ้ง พอเรารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของเขาแล้ว เราก็แค่ไม่ต้องไปสนใจมันครับ แล้วก็กดลบไปเลย ง่ายๆแค่นี้เลยจริงๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ครั้งต่อไปที่มี SMS หน้าตาแปลกๆแบบนี้โผล่ขึ้นมาอีก เราจะมองเห็นอะไรที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดของข้อความนั้น ก็หวังว่าการชำแหละข้อความกันในวันนี้นะครับจะช่วยให้เรามองทะลุกลลวงพวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับ